ยุคนี้ไม่ใช่ยุคของสื่อคือไม่รุ่งค่ะอย่าพูดแค่ว่าไม่รุ่งเลยเอาเป็นว่าไม่เจ๊งก็บุญแล้วแต่สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับสื่อที่แบบมีเทคโนโลยีและมีความทันสมัยอย่าง Netflix ใช่ทรายทำคลิปนี้ขึ้นมานะเพราะว่าทรายรู้สึกว่าทรายอยากจะเริ่มหาไอเดียทำธุรกิจใช่ป่ะแล้วทรายก็เป็นสื่อเหมือนกันแล้วก็ไปเจอว่าถ้าเกิดว่าเป็นสื่อดั้งเดิมยุคนี้มันไม่ได้จริงๆอย่างยกตัวอย่างนะสื่อดั้งเดิมที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาชื่อว่า Comcast มูลค่าบริษัทเนี่ยเขาอยู่ที่ 118,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐใช่ป่ะก็ดูใหญ่แล้วนะแต่มันเทียบไม่ได้เลยกับ Netflix อะ Netflix มูลค่าบริษัทอยู่ที่ 521,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 15 ของสหรัฐอเมริกาแล้วความน่าสนใจก็คือ Netflix อะเขาก็เริ่มต้นมาจากศูนย์มาเป็นร้านเช่า DVD เล็กๆแล้วก็มาเป็นคู่ต่อสู้ของ Blockbuster ที่แบบขนาดใหญ่กว่า Netflix มากๆในตอนนั้นแต่จนถึงวันนี้ Blockbuster อะสาบสูญไปแล้วแต่ Netflix ยังอลังการอยู่เลยทั้งที่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาต้นปี 2025 Netflix ขึ้นค่า Subscription ค่าสมาชิกอะขึ้นไปเลยแบบ 300% ก็ยังอยู่ดีหุ้นก็ยังขึ้นอยู่แล้วใจก็ไปเจออีกหลายๆแง่มุมของ Netflix นะอย่างเช่นแบบหุ้นส่วนเป็นเพื่อนกันมาแล้วทำกันมามันตีกันสุดท้ายนะมันตีกันมันโกรธกันจนถึงขั้นแบบเกลียดกันตรงนั้นอะพูดเลยแบบกูเกลียดมึงนะแต่กูยอมสนุกเรื่องนี้ไปฟังกันสนับสนุนข้อมูลคลิป Netflix ของช่อง Sai Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันง่ายๆเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันสิได้อินสปิเรชันอะไรกันไปบ้างใครบอกว่าอยากฟังคลิปยาวๆคลิปนี้ยาวสะใจฟังให้จบก็แล้วกันและที่สำคัญนะคะที่อยากให้ช่วยทำมากที่สุดคืออย่าลืมกด subscribe กันไว้ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะคนที่ก่อตั้ง Netflix เป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทกันเลยชื่อว่า Mark Randolph กับ Reed Hastings ค่ะคือ2คนนี้เป็นหุ้นส่วนกัน Reed มีตังค์ส่วน Markมีแรงเขาก็เลยแบบโอเคจับคู่กันแล้วคิดว่าเราจะทำธุรกิจอะไรกันดีนะซึ่งมาร์กก็จะเป็นคนที่แบบออกแรงใช่ไหมเพราะฉะนั้นมาร์กก็คือต้องเป็นคนคิดตอนแรกๆมาร์กก็จะพกสมุดโน้ตไปด้วยอันนึงเพื่อที่จะคอยแบบไปไหนก็ไปจดว่าแบบมีไอเดียทำธุรกิจอะไรดีนะมาร์กก็จดมาหมดเลยอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยทำเซิร์ฟบอร์ดแบบคัสตอมไมซ์ไหมเจ๋งมากเลยหรือจะทำอาหารหมากันดีหรือจะทำอะไรคือจดมาแบบเยอะมากแล้วก็เอามาเสนอรีดแบบเป็นร้อยอย่างเลยแต่รีดบอกทั้งหมด100ไอเดียว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้หรอกมาก็เลยเริ่มถามแบบแล้วมึงอยากได้อะไรมันต้องเป็นธุรกิจประมาณไหนรีดบอกเลยนะว่ามาร์คมันต้องเป็นธุรกิจประเภทแบบคนยอมจ่ายซ้ำๆอ่ะแล้วพวกแบบคอสตอมไมซ์มึงไม่ต้องคิดจะทำเลยนะเพราะว่าคอสตอมไมซ์อ่ะยิ่งออเดอร์เยอะมันก็คือยิ่งงานเยอะยิ่งทุนเยอะมันสเกลไม่ได้มันทำจำนวนไม่ได้มันไม่รวยเว้ยมาร์คได้ยินแบบนั้นก็แบบเว้ยยากจังวะแถมวันนี้ยังมีเรื่องแย่ๆอีกเพราะว่ามาร์คเพิ่งไปยืมวิดีโอจาก Blockbuster มาค่ะแล้วคืนช้าเอาไอเดียมาเสนอไอ้ลีดมันก็ไม่เอาเลยเป็นร้อยไอเดียแถมโดนปรับค่าคืนวิดีโอช้าไปอีก$40ไม่น้อยตอนนั้นคือมาร์คกำลังนอยจัดเลยแต่อยู่ๆก็แบบเฮ้ยปิ๊งเหมือนมีไอเดียเข้ามาในหัวแล้วก็เลยหันไปถามรีดว่ารีดมึงว่าธุรกิจวิดีโอเป็นไงซึ่งเชื่อป่ะนี่เป็นไอเดียแรกเลยนะที่รีดไม่ได้บอกปฏิเสธแต่ตอบกลับมาร์คไปว่าก็อาจจะนะซึ่งตอนนั้นปี1997เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันนะกับการเริ่มต้นธุรกิจเช่าวิดีโอแต่2คนเนี่ยเขาไม่ได้คิดจะเช่าวิดีโอไงเขาจะให้เช่า DVD ค่ะตอนนั้นเป็นยุคเริ่มต้นกำเนิด DVD เลยมีใครทันบ้างไหมมีใครเกิดทันบ้างหรือเปล่าคือความมี DVD เนี่ยมันเหมือนเป็นนวัตกรรมที่จะสามารถทำให้มาร์คกับรีดนะสามารถเปิดร้านเช่า DVD ได้แล้วก็มีข้อได้เปรียบร้านเช่าวิดีโอเดิมอย่าง Blockbuster เพราะว่าถ้าเกิดว่า
เป็นวิดีโออ่ะแล้วเปิดให้เช่าอ่ะมันควรจะต้องมีสาขาเหมือนที่ Blockbuster มีสาขาเยอะมากเลยใช่ปะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโออ่ะแล้วไม่มีสาขาหลาย ๆ ที่ให้คนเดินทางไปได้ส่งวิดีโอทางไปรษณีย์มันแพงมากค่ะวิดีโอเทปอะเธอมันใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าเป็น DVD นะแผ่นบางๆเนี่ยมันสามารถที่จะส่งไปรษณีย์ได้ในราคาเดียวกันกับการส่งเอกสารค่ะคือแบบ32 เซนอะไรอย่างเงี้ยก็คือชิลไม่ต้องไปสร้างหน้าร้านแบบ Blockbuster เลยสามารถเปิดร้านแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ได้เลยมาร์กกับรีดเก็ตไอเดียนี้ขึ้นมานะคะร้านเช่า DVD ก็ตบไหล่แล้วพูดเลยว่าเอาวะธุรกิจ Netflix ต้องมาแล้วอะแล้วก็ในปี 1997 มาร์คและรีดก็เลยแบบโอเคร่วมหุ้นกันเลยเช่าออฟฟิศเล็กๆนะคะแล้วก็ใช้เงินทุนไม่เยอะนะเวลาเราเริ่มต้นทำธุรกิจมันไม่ควรจะใช้เงินทุนเยอะใช่ปะก็ไปเช่าออฟฟิศเล็กๆแล้วก็ไปซื้อโต๊ะพับแบบถูกๆเลยเฟอร์นิเจอร์ในออฟฟิศก็ยังเป็นเฟอร์นิเจอร์มือสองแล้วพนักงานที่เขาจ้างมาคือเขาก็เจรจานะว่าแบบโอเคเราจ่ายค่าแรงต่ำกว่ามาตรฐานก็จริงนะแต่ว่าเราจะให้เป็นหุ้นแทนหมายความว่าถ้าเกิดว่าบริษัทมันไปได้ดีเนี่ยคุณจะได้แบบเงินเป็นกอบเป็นกำก้อนใหญ่แต่ตอนนี้แบบเขาจ่ายค่าแรงถูกก่อนนะทีม Netflix ก็คือใช้เวลาหลายเดือนเลยในการเซตอัพนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำเว็บไซต์หรือว่าการไปตุนซื้อ DVD มาตอนนั้นก็ต้องกะว่าแบบเรื่องนี้จะซื้อกี่เรื่องดีนะเรื่องนั้นจะซื้อเอาไว้กี่เรื่องดีนะเรื่องไหนจะฮิตเรื่องไหนน่าจะมีออเดอร์เยอะคือเป็นการเดาทั้งหมดเลยเพราะว่าทั้งหมดมันยังไม่ได้เปิดร้านขึ้นมามันก็เลยไม่มีสถิติมันไม่มีข้อมูลอะไรทั้งนั้นจนกระทั่งแบบบางทีนะทำไปเรื่อยๆนะมาร์คกับรีดยังแอบคิดในใจขึ้นมาเลยแบบว่าไอ้ธุรกิจที่เราทำอยู่กำลังจะทำนี่มันบ้าบอสิ้นดีหรือเปล่านะไอ้ความคิดแบบนี้ใจเข้าใจเพราะว่าเวลาคนเริ่มทำอะไรใหม่ๆมันจะมีความคิดประมาณนี้แหละบ้าปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยปกติและแล้ววันที่14 เมษายน 1998 วันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดให้บริการ Netflix กันจริงๆแล้วนะ 8:56 นาทีมาร์คเช็คอีก4 นาทีเดี๋ยวจะเปิดละเหงื่อซึมหน้าผาก8:58 นาที8:59 นาทีและแล้วในที่สุดเป้งลงรักเธอที่ข้างซ้ายตรงที่9 นาฬิกา9 นาฬิกามาแล้วค่ะ Netflix ได้เปิดบริการเว็บไซต์อย่างเป็นทางการครั้งแรกวันที่14 เมษายน ปี 1998 เวลา 9 นาฬิกาตรงและแล้วออเดอร์แรกก็เข้ามาเวลาออเดอร์เข้ามามันจะมีเสียงกิ่งติ๊งทุกคนแบบเฮ้ยดีใจมากในที่สุดออเดอร์แรกก็เข้ามาแล้วปรากฏไอ้ติ้งแรกนั้นน่ะมาร์คบอกทุกคนว่าไม่ใช่ลูกค้านั่นมาร์คเองมาร์คเขาก็เป็นคนที่กดออเดอร์ DVD แรกของ Netflix เพื่อที่จะประเดิมระบบนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะเสียงกลิ่งออเดอร์ของ Netflix ก็ดังกุ้งกิ้งมาตลอดทำให้ทุกคนรู้สึกแบบอิ่มเอมใจมากอะเนาะเปิดมาแล้วมีคนใช้บริการอะซึ่งไอคนที่ใช้บริการอะแน่นอนว่ามันเป็นคนแบบจากไหนก็ไม่รู้อยู่ส่วนไหนของโลกก็ไม่รู้แค่แบบเป็นคนคนหนึ่งบนอินเทอร์เน็ตอะแล้วก็เข้าถึง Netflix แล้วก็มาใช้บริการวันนี้ซึ่งการมาของออเดอร์ Netflix ในวันที่เปิดให้บริการเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเพราะว่ามาร์คกับรีดเนี่ยเขาได้ทำการโปรโมทมาก่อนหน้านี้แล้วไม่ว่าจะเป็นการออกสื่อว่าเราจะมีบริการให้เช่า DVD ผ่านอินเทอร์เน็ตนะมีแบบบริการซื้อก็ได้ DVD ผ่านอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปตามฟอรัมอินเทอร์เน็ตต่างๆซึ่งตอนนั้นเขาฮิตมากพวกแบบฟอรัมในอินเทอร์เน็ตพนักงานใน Netflix เนี่ยเขาก็ไปสมัคร Account ให้เหมือนแบบเป็นคนใช้ฟอรัมทั่วๆไปแล้วก็ไปโพสต์ข้อความแบบประมาณว่าเฮ้ยแกรู้จักเว็บไซต์เช่า DVD ใหม่หรือยังเฮ้ยเขามีเป็น100 เรื่องเลยนะ Netflix ลองไปดูแล้วก็อันนั้นได้ผลไซเห็นธุรกิจช่วงนั้นอะช่วงตอนก่อน .com crisis อะเขาทำแบบนี้กันทั้งนั้นแล้วก็ประสบความสำเร็จมันก็เลยทำให้การเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการวันแรกของ Netflix นะคะแบบมันรุ่งเรืองอะมันดีมากเลยอะมันรุ่งโรจน์ไปทั้งหมด15 นาทีท้วนอะไรนะ15 นาทีสั้นเกินยังดีใจไม่ทันเสร็จเลยมันเกิดอะไรขึ้นพอตุ้งติ้ง15 นาทีมันหยุดงงดิขนาดเรายังงงเลยทีมงาน Netflix วันนั้นงงกว่าเราอีกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าอย่าลืมนะว่าตอนนั้นปีอะไร1998ค่ะ1998เนี่ยนะการให้บริการอะไรใดๆในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่มีหรอกนะคะ Cloud Hosting อ่ะมันมีแค่เซิร์ฟเวอร์ที่ตั้งอยู่ในห้องมีแค่นั้นเลยซึ่งทันทีที่แบบว่าเสียงออเดอร์มันหยุดอะมาร์คจิตตกทันทีเพราะว่ามาร์คเขากลัวว่าแบบ
เฮ้ยลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการวันนี้ไม่ได้อะจะกลับมาใช้อีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็โชคดีว่ามีคนบอกว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์มันไม่พองั้นวิ่งไปซื้อเซิร์ฟเวอร์ในระหว่างที่มาร์กกำลังจิตตกก็คือมีพนักงานคนหนึ่งวิ่งกลับเข้ามาพร้อมเซิร์ฟเวอร์8ตัวเอาเซิร์ฟเวอร์8ตัวมาตั้งทีนี้ต่อปุ๊บโอเคเว็บไซต์สามารถรันได้ต่อก็รันต่อไปนะคะแล้วก็มันก็ดูไม่มีปัญหาเพราะว่าลูกค้าก็ยังเข้ามาอีกรัวๆทีนี้มีเซิร์ฟเวอร์แล้ว8ตัวยิงยาวจ้ายาวไปเลย45 นาทีล่มอีกแล้วมาร์กจะบ้าแล้วมาร์กกรี๊ดแล้วว่าแบบเฮ้ยทำไมมันล่มอีกแล้ววะก็บอกลูกน้องบอกเฮ้ยออกไปซื้อเซิร์ฟเวอร์มาเพิ่มเลยแต่ทีนี้ปัญหามันไม่ได้มีอยู่แค่ว่าเซิร์ฟเวอร์มันไม่พอเว้ยเพราะตอนนั้นนอกจากเซิร์ฟเวอร์จะไม่พอนะกล่องส่ง DVD ก็ไม่พอด้วยกล่องส่ง DVD หมดทำไงถ้างั้นปริ้นเพิ่มเลยปริ้นเพิ่มเดี๋ยวมาทำกล่องใหม่ปรากฏว่าจะปริ้นเพิ่มหมึกหมดอีกไม่มีอะไรพร้อมเลยไหนบอกเตรียมพร้อมขนาดนั้นจบวันนั้นออเดอร์วันแรกของ Netflix นะมีทั้งหมด137ออเดอร์เฮ้ย137เองเหรอที่เล่ามานึกว่าจะเยอะกว่านี้นะเนี่ยเน็ตล่มไปตั้งหลายทีคิดดูดีว่าเน็ตสมัยนั้นมันกากขนาดไหนอ่ะคืนนั้นทีม Netflix ก็คือสั่งพิซซ่ามานอนเฝ้าออฟฟิศกันเลยค่ะแล้วก็มาเคลียร์ระบบมาแบบจัดการงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่แน่ๆคือโอเควันแรกผ่านไปคิดว่าถ้าเกิดว่าระบบมันไม่ได้ล่มบ่อยๆขนาดนั้นคงจะมีออเดอร์เยอะกว่านี้แหละแต่เอาจริงๆคืนนั้นไม่มีใครรู้นะว่าจากนั้นไปNetflix จะเป็นยังไงแต่ปรากฏว่าเดือนแรกที่ Netflix เปิดทำการโอ้โหทำรายได้ได้ 94,000 ดอลลาร์สหรัฐถือว่าดีเลยแต่เอาจริงๆมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่ามาร์กกับรีดเนี่ยเขาตั้งใจให้ Netflix ปังเรื่องความเช่า DVD เนาะแต่ไอ้ 94,000 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นเงินจากการเช่าแค่ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐเพราะว่าโมเดลตอนแรกของ Netflix ก็คือมีทั้งให้เช่าแล้วก็ให้ซื้อเพราะว่ามาร์กกับรีดเขารู้เลยว่าถ้าเราขาย DVD เดี๋ยวบริษัทอื่นก็ทำตามแล้วมันเป็นโมเดลธุรกิจที่แบบไม่ยั่งยืนเดี๋ยวคนมาทำตามแล้วคนที่แบบใหญ่กว่ามาทำตามทีหลังก็จะสามารถทำกำไรได้เยอะกว่ากวาดลูกค้าได้เยอะกว่าแล้วบริษัทของเขาก็จะไม่รอดไงแต่ถามว่า Netflix ก็ทำได้ดีพอตัวแหละเพราะว่าตอนนั้นอยู่ๆเจฟเบซอสจาก Amazon ติดต่อมาร์กกับรีดมาค่ะว่าจะขอซื้อ Netflix คือเจฟเบซอสเขาทำร้านหนังสือออนไลน์ใช่ปะเขาก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามีขาย DVD ออนไลน์ด้วยก็คือจะดีนะแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะปั้นธุรกิจ DVD ออนไลน์ขึ้นมาเองอีกอันนึงก็เลยว่าจะมาซื้อ Netflix ไปเลยซึ่งตอนนั้นมาร์กกับรีดเอาจริงๆคิดหนักค่ะเพราะเขาก็คิดนะว่าไม่ได้อยากจะขาย Netflix เพราะว่าเขาก็ทุ่มเทแรงเนาะที่จะปั้น Netflix ขึ้นมาแบบทุ่มเทแรงมาหลายเดือนจนกระทั่งได้ทีมเล็กๆที่มันแบบศักยภาพเลิศมากๆอันนี้ใจเข้าใจนะว่าแบบเวลาเราปั้นอะไรขึ้นมาเองมันก็ไม่ได้อยากให้คนอื่นมาเทคไปใช่ป่ะแต่ถ้าขายมันก็จะสามารถได้เงินก้อนโตมาเลยโดยที่ทำงานมาแค่ไม่กี่เดือนแต่ถ้าไม่ขายมาร์กกับรีดเขาก็รู้ตัวนะว่าถ้าไม่ขาย Netflix ให้ Amazon วันนี้ในอนาคตอันไม่น่าไกลจะต้องกลายเป็นศัตรูทางตรงกันแน่นอนมาร์กกับรีดเขาเลยคิดนะคะว่าไหนๆเราก็อยากจะเน้นทำธุรกิจเช่า DVD มากกว่าเนาะถ้างั้นเอางี้ไหมเราขาย Netflix ให้ Amazon แค่บางส่วนก็คือส่วนโมเดลของการซื้อขาด DVD และถ้าเกิดว่ามีลูกค้าที่จะมาซื้อ DVD เข้ามาทาง Netflix นะเราก็ส่งลูกค้าไปให้ Amazon เหมือนกันถ้าเกิดว่ามีลูกค้าอยากเช่าแล้วเข้ามาทาง Amazon ก็ขอให้ Amazon ส่งลูกค้ามาให้ Netflix นี่ไงวินวินเขาก็เลยขายบางส่วนให้ Amazon ไปในส่วนของการขาย DVD ใช่ปะมันก็เลยทำให้ Netflix กับ Amazon เนี่ยไม่ใช่ศัตรูแต่ว่าเป็นเพื่อนกันค่ะแต่มันก็ไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่เรียกว่าว้าวดีขนาดนั้นนะเพราะอย่าลืมเถอะว่าNetflix เปิดมาได้2เดือนเนี่ยก่อนที่เจฟเบซอสจะมาขอซื้อรายได้ประมาณ90%กว่าของ Netflix มาจากการขาย DVD นะแล้วไปเอาโมเดลการขาย DVD ขายให้ Amazon ดีแน่หรือเปล่าซึ่งการตัดสินใจในการขาย Netflix ในส่วนของการขาย DVD ให้ Amazon มันดีแน่หรือเปล่าไม่รู้อันนี้จะต้องใช้เวลามาพิสูจน์แต่ที่แน่ๆถ้าจะลุยกันต่อเป็นบริษัทสำหรับการเช่า DVD แล้วก็มาร์คคิดว่าเราต้องทำโปรโมชั่นและต้องเป็นโปรโมชั่นที่ใหญ่ด้วยมาร์คก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นจะไปทำโปรโมชั่นร่วมกันกับผู้ผลิตเครื่องเล่น DVD รายใหญ่ของโลกเลยตอนนั้นก็คือ Sony กับ Toshiba โดยการที่โปรโมชั่นนี้นะก็คือถ้าเกิดว่ามีลูกค้าที่ซื้อเครื่องเล่น DVD ของ Sony หรือ Toshiba เนี่ยนะซื้อไปแล้วก็ไปเอา serial number บนเครื่องมาใส่บนเว็บไซต์ของ Netflix ก็จะสามารถเช่า DVD ของ Netflix ได้ฟรีเลย3 แผ่นแต่ตอนนั้น Sony เขาบอกว่า3 แผ่นน้อยไป
เอางี้ได้ไหม Netflix ขอเป็นฟรี10แผ่นได้ปะซึ่งเอาจริงๆฟรี10แผ่นสำหรับ Netflix ที่ยังเล็กๆอยู่ตอนนั้นนะถือว่าเป็นต้นทุนที่คิดว่าเกินไปแต่ด้วยความที่ Netflix ต้องการลูกค้าแบบมากแบบ desperate มากลูกค้าก็เลยต้องยอมว่าแบบมันคงจะไม่ได้กำไรอะไรขนาดนั้นหรอกนะแต่ว่าก็ต้องยอมให้แบบฟรี10แผ่นจนปรากฏว่าพนักงานของ Netflix อ่ะเขาเริ่มแบบกับโปรโมชั่นนี้ตรงไหนรู้ป่ะตรงที่ว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเราต้องส่ง DVD ฟรีไปที่อยู่เดิมๆอ่ะซ้ำบ่อยมากเลยอ่ะมันเยอะเกินแบบโควต้าหรือเปล่าแต่เขาก็กรอก serial number มาตลอดนะพนักงานของ Netflix เขาก็เลยไปสำรวจที่ร้านเครื่องเล่น DVD นะคะแล้วก็พบว่าเครื่องเล่น DVD เนี่ยแปะ serial number ไว้นอกกล่องเฮ้ยแปลว่าใครก็ตามที่มาที่ร้านเครื่องเล่น DVD นะแล้วก็มาจด serial number ไปก็ไปเช่า DVD ฟรีจาก Netflix ได้เลยไงไม่จำเป็นจะต้องซื้อเครื่องด้วยซ้ำคือมันก็รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยโดนโกงปะวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญที่แย่ไปมากกว่านั้นนะสำหรับโปรโมชั่นนี้ก็คือว่าแม้กระทั่งคนที่ไปซื้อเครื่องเล่น DVD จริงๆไปอะแล้วเอา serial number ไปเช่า DVD ฟรีจาก Netflix เรียบร้อยแล้วเนี่ยลูกค้ากลุ่มนี้ไม่ return นะคะพอหมดโควต้าของฟรีก็ไม่กลับมาใช้บริการ Netflix อีกสิ่งนี้คือสอนให้รู้อย่างหนึ่งนะคะว่าของฟรีอะหลายๆครั้งไม่สร้างมูลค่าให้คนอยากกลับมานะหลังจากที่มาร์คทำโปรโมชั่นนี้ซึ่งมันไม่ประสบความสำเร็จก็ไปทำแคมเปญอื่นๆแหละแล้วก็เป็นแคมเปญที่ใหญ่ด้วยซึ่งก็ปรากฏว่ามาร์คทำโปรโมชั่นทำแคมเปญไหนออกมาก็คือเน้นสร้างแต่ยอดไม่สร้างเงินเลยแถมยังใช้แบบเงินทุนมหาศาลในการที่แบบทำแคมเปญต่างๆด้วยตรงจุดนี้มันทำให้มาร์คเริ่มคิดแล้วว่าหรือเราคิดผิดวะที่ไม่ได้ขาย Netflix แบบทั้งหมดให้ Amazon ไปวันนั้นน่ะคือเราจะรอดไหมเนี่ยงานนี้รีดก็เรียกมาร์คมาคุยเลยนะคะคือรีดบอกมาร์คเลยว่ามึงกูเริ่มกังวลแล้วนะกับการที่มึงบริหาร Netflix แบบเนี้ยกูกังวลหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แบบการทำโปรโมชั่นการจ้างคนการใช้เงินการบริหารรีดบอกมาร์คเลยนะคะว่ากูว่าฝีมือบริหารของมึงพูดตรงๆค่อนข้างแย่และมึงเนี่ยถือว่าประสบความล้มเหลวในฐานะ CEO ของ Netflix นะนาทีนั้นมาร์คเจือนแล้วนะเจือนด้วยโกรธด้วยแล้วรีดก็คือไม่ได้หยุดแค่นั้นรีดยังพูดต่ออีกว่ากูว่ามึงต้องออกจากตำแหน่ง CEO ของ Netflix ว่ะกูจะเป็นแทนส่วนมึงอะไปนั่งเป็นประธานเลยไม่ต้องบริหารแหละมาร์คได้ยินรีดพูดแบบนั้นคือมาร์คโกรธค่ะจี๊ดเลยปี๊ดขึ้นหัวเลยเพราะว่ามาร์คกับรีดอะเขาไม่ใช่แค่คนที่ร่วมก่อตั้งบริษัทมาด้วยกันเขาไม่ได้เป็นแค่หุ้นส่วนเนี่ยแต่เขาเป็นเพื่อนสนิทเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานมาร์คก็คือไม่คิดนะว่ารีดจะพูดกับเขาขนาดนี้ซึ่งทุกอย่างที่รีดพูดมามันเจ็บมันจึกมันจึ้งมันตรงมันโดนทั้งหมดซึ่งมาร์คโกรธสุดๆแต่สิ่งที่มาร์คคิดก็คือกูโกรธมึงเพื่อนทรยศแต่ที่ทำให้มาร์คเจ็บที่สุดคืออะไรรู้ป่ะคือมาร์ครู้ว่าที่รีดพูดมาทั้งหมดจริงก่อนที่มาร์คจะปรีดก็คือใช้เวลาแบบอีกสักพักหนึ่งจนกระทั่งมีสติกลับมามาร์คก็คงพูดได้แค่ว่าแบบกูยอมมาร์คยอมลงจากตำแหน่ง CEO ค่ะเพื่อความอยู่รอดของ Netflix และเพราะเขารู้ว่ารีดมีโอกาสทำมันสำเร็จได้มากกว่าหลังจากนั้นก็แยกย้ายไปหลับไปนอนไปพักผ่อนกันตื่นมาเช้าอีกวันมาร์ควันนี้สบายแล้วไม่ใช่ CEO ของ Netflix แล้วนะมาร์คก็เลยคิดแหละว่างั้นไปทำอะไรดีพักผ่อนไหมพักผ่อนไปหาอะไรทำชิลๆดีกว่ามาร์คก็เลยออกไปวิ่งพักผ่อนในขณะที่วิ่งก็คือแบบออกกำลังกายผ่อนคลายบรรยากาศดีนะอยู่ๆในระหว่างที่มาร์คแบบกำลังแบบรีแลกซ์มันก็มีไอเดียหนึ่งปิ๊งขึ้นมาในหัวมาร์คจำประโยคนึงที่รีดเคยพูดกับมาร์คตอนสมัยที่จะเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆได้ปะรีดเคยบอกมาร์คว่าถ้าจะทำธุรกิจทำธุรกิจที่คนยอมจ่ายเงินซ้ำๆสิอยู่ๆมาร์คนึกถึงประโยคนี้แล้วเขาก็คิดต่อยอดขึ้นมาได้เป็นอีกไอเดียหนึ่งว่าทำธุรกิจที่คนยอมจ่ายเงินซ้ำๆแบบสม่ำเสมอสิเงินซ้ำและสม่ำเสมอเท่ากับเลิศซึ่งโมเดลที่มาร์คคิดขึ้นมานะคะก็คือให้ Netflix ยกเลิกกำหนดวันเช่าไปเลยถ้าไม่มีกำหนดวันเช่าแปลว่าไม่มี
วันคืนสายไม่มีค่าปรับอีกต่อไปมอบความยืดหยุ่นอย่างสมบูรณ์แบบให้ลูกค้าไปเลยโดยเงื่อนไขก็คือคุณจะสามารถรับ DVD ไปได้ครั้งละ4แผ่นแล้วเมื่อไหร่ที่คุณดูเสร็จก็คือเอามาเปลี่ยนคืนเป็นเรื่องอื่นวิธีนี้นะคุณลูกค้าคะคุณจะไม่ต้องวางแผนในการยืมวางแผนดูวางแผนคืนไม่มีค่าปรับให้หงุดหงิดด้วยค่ะเพียงแต่ว่าจ่ายเป็นสมาชิกรายเดือนแทนดีไหมครับพอมาร์คไปนำเสนอไอเดียนี้ให้รีดนะปรากฏรีดชอบไอเดียนี้มากแล้วก็ตั้งแต่วันแรกเลยที่ Netflix เนี่ยเปิดให้บริการแบบเนี้ยแบบให้จ่ายค่าสมาชิกแทนนะความนิยมของ Netflix เพิ่มขึ้นมาเลย 90% กิจการของ Netflix ก็คือดีขึ้นอย่างกระทันหันเลยอะทั้งรายได้ทั้งกำไรมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าสมาชิกอะเขาก็จ่ายเงินแบบต่อเนื่องทุกเดือนไงมันเป็นการต่ออายุสมาชิกแบบซ้ำๆเงินซ้ำๆเท่ากับรายได้ซ้ำเท่ากับกำไรซ้ำๆเท่ากับรวยไงคะซึ่ง Netflix อะตอนนั้นพอเปลี่ยนเป็นระบบแบบสมาชิกแล้วใช่ปะเขาก็พัฒนาเทคโนโลยีในการสร้างอัลกอริทึมด้วยตรงนี้มันจะช่วยลดต้นทุนเพราะว่าอัลกอริทึมของ Netflix ก็คือการจับคู่ DVD ที่ใช่ให้กับคนที่ชอบมันก็เลยจะทำให้ Netflix อะลดต้นทุนในการซื้อ DVD ใหม่ๆเข้ามาค่ะเพราะว่าพออัลกอริทึมอะมันช่วยจับให้คนดูแล้วว่าเรื่องนี้น่าจะแมทกับคุณน่าจะชอบนะสิ่งที่ลูกค้าชอบอะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็น DVD ใหม่เสมอไปไงมันอาจจะเป็น DVD หนังเก่าก็ได้ซึ่งตรงนี้ก็คือลดต้นทุน Netflix ก็ไม่ต้องคอยซื้อ DVD ใหม่มาเยอะแยะแล้วก็DVD เก่าๆก็ยังสามารถแบบขายออกให้คนมาเช่าได้และเมื่อทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี Netflix ก็จะต้องเดินไปชนเข้ากับคู่แข่งคนละเบอร์เรียกว่ากระดูกคนละไซส์เลยอย่าง Blockbuster ถามว่าตอนนั้น Netflix กับ Blockbuster ขนาดใหญ่ต่างกันขนาดไหนเหรอก็คือในวันที่ Netflix สามารถทำเงินได้ปีละ$5 ล้านสหรัฐตอนนั้น Blockbuster สามารถทำเงินได้ปีละ$800 ล้านสหรัฐเป็นไงเบอร์ต่างกันไหมขนาดบริษัทของ Blockbuster ตอนนั้นนะคะขนาดบริษัทเนี่ยใหญ่ถึง$6,000 ล้านสหรัฐมีพนักงานแบบ 60,000 คนซึ่งถ้าถามว่าโมเดลที่ Netflix ทำมาคือการเก็บค่าสมาชิกอะไรอย่างเงี้ยถามว่า Blockbuster จะสู้ได้ไหมสู้ได้แหละถ้าเขาจะทำเขาทำได้แน่นอนแล้วตอนนั้นมันก็มีอีกหนึ่งความซวยที่เกิดขึ้นกับ Netflix ไม่ใช่แค่ Netflix หรอกบริษัทอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนั่นแหละเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่กำลังจะเกิดวิกฤต .com เลยค่ะแล้วตอนนั้นเป็นช่วงที่บริษัทอินเทอร์เน็ตหุ้นดิ่งมากเงินทุนแห้งเหือดไม่มีใครมาลงทุนกับบริษัทอินเทอร์เน็ตหรอกตอนนั้นอะมาร์คกับรีดก็กลัวเหมือนกันนะคะในตอนที่เข้าสู่วิกฤต .com เขาก็คิดเลยว่าแบบจะรอดไหมอะ Netflix จะรอดปะวะแล้วอยู่ๆแบบมาร์คกับรีดเขาก็แบบคิดขึ้นมาได้ถึง Blockbuster ว่าเอ๊ะหรือเราจะเอา Netflix ไปขายให้ Blockbuster ดีเพราะว่า2คนเขาก็คิดนะว่าถ้าเกิดว่า Blockbuster ได้ซื้อ Netflix ไปเนี่ยมันก็จะวินไงแต่ Blockbuster คิดด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะเอาเป็นว่าพอคิดได้แล้ว Reed ก็เลยใช้ connection นิดหน่อยเนี่ยติดต่อไปยัง Blockbuster ขอประชุมเพื่อที่จะ present ว่าทำไม Blockbuster ถึงควรซื้อ Netflix แล้วก็ปรากฏว่าโอเคที่ Blockbuster เขาก็รับนัดค่ะรีดกับมาร์กเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปพรีเซนต์ให้กับ Blockbuster นะคะ CEO ของ Blockbuster ตอนนั้นก็คือตั้งใจฟังพรีเซนต์อย่างดีแหละแต่พอฟังไปจนจบ CEO ของ Blockbuster เขาก็ถามรีดขึ้นมาว่าแล้วคุณตั้งใจว่าจะขาย Netflix ให้ Blockbuster เนี่ยด้วยราคาเท่าไหร่รีดเขาบอกว่าเขาซ้อมตอบคำถามนี้มาหลายรอบมากแล้วรีดก็ตอบ CEO ของ Blockbuster ไปค่ะว่า$50 ล้านสหรัฐตอนนั้นทีม Blockbuster หัวเราะเลยนะคะหัวเราะเยาะใส่ทีม Netflix เนี่ยแหละแล้วทีมของ Blockbuster เขาก็พูดนะคะว่าในยุคที่ .com กำลังวิกฤตเนี่ยนะคุณคิดว่าบริษัท Netflix ของคุณอะมีมูลค่าถึง$50 ล้านสหรัฐเลยเหรอวันนั้นมาร์คกับรีดก็คือเดินออกมาจากห้องประชุมของ Blockbuster แบบหดหู่แหละซึ่งเขาสองคนก็คิดนะว่า Netflix จะรอดไหมคือความรอดของ Netflix เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่แน่แต่เขาสองคนก็คิดอีกนะว่า Netflix รอดหรือเปล่าไม่แน่แต่ที่แน่ๆคือถ้าวันนี้ Blockbuster ไม่ซื้อ Netflix สิ่งที่ Netflix จะทำคือต้องเอาชนะ Blockbuster ให้ได้แต่เวลานั้นน่ะ Netflix จะเอาชนะ Blockbuster ได้ยังไงคือเขาสองคนก็ไม่รู้แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยเพราะว่า Netflix ตึงมากจริงๆตึงจนถึงขั้นจะต้องปลดพนักงาน1 ใน 3ออกเลย
แต่ผลจากการที่ Netflix ตัดสินใจปลดพนักงานออกไป1 ใน 3มันกลับส่งผลดีกับบริษัทในเวลานั้นนะเพราะว่าบริษัทคือพอมีคนน้อยลงคือ lean ใช่ปะเขาเลือกที่จะเก็บเฉพาะพนักงานที่ดีที่สุดเอาไว้มันกลับทำให้ Netflix มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นและนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ Netflix รอดมาจากวิกฤต .com ได้และแล้วในปี 2002 สิ่งที่ Blockbuster ไม่อยากให้เกิดขึ้นที่สุดเลยก็เกิดขึ้นค่ะก็คือ Netflix มี IPO เข้าสู่ตลาดหุ้น NASDAQ ค่ะ Netflix ก็สามารถระดมทุนได้เยอะมหาศาลนะคะจนกระทั่งสามารถกลายเป็นคู่แข่งตัวเป้งของ Blockbuster ได้ในเวลานั้นทำให้ปี 2004 จนถึง 2007 นะคะเป็นช่วงเวลาการแข่งขันระหว่าง Netflix กับ Blockbuster ที่ดุเดือดมากค่ะคือเขาประกาศเลยว่าเธอคือคู่แข่งทางตรงของฉันจนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ Reed เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเขาว่า Netflix กับ Blockbuster คือสู้กันดุมาก Blockbuster โยนทุกอย่างมาใส่ Netflix แล้วยกเว้นแค่อ่างล้างจานแล้วเชื่อป่ะวันหลังจากที่ Reed ไปให้สัมภาษณ์วันหนึ่งBlockbuster ส่งอ่างล้างจานมาให้ Netflix จริงๆค่ะเป็นสัญลักษณ์ว่า Blockbuster ก็จะทำทุกอย่างเหมือนกันที่จะเอาชนะ Netflix ให้ได้มาทีนี้เรามาดูการต่อสู้ระหว่าง Netflix กับ Blockbuster กันซึ่งทุกคนรู้ผลอยู่แล้วแหละว่าสุดท้าย Netflix จะชนะมาได้ยังไงอย่างแรกเลยคือNetflix อย่างที่บอกว่า lean ค่ะมีคนน้อยองค์กรเล็กกว่าขยับตัวได้รวดเร็วในขณะที่ Blockbuster คือใหญ่เรียกว่าเทอะทะแล้วก็ขยับตัวปรับตัวอะไรได้ยากมากต่อมาก็คือวิธีการคิดที่จะใช้ในการสู้ค่ะตรงนี้ทรายรู้สึกว่าแบบประทับใจสำหรับทรายเหมือนกันนะ Netflix ใช้วิธีการต่อสู้แบบโฟกัสคำว่าโฟกัสเนี่ย Netflix เขาเรียกว่าแสงเลเซอร์ค่ะคือจะเน้นไปที่ธุรกิจหลักดั้งเดิมที่ตัวเองเก่งเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่ารายการทีวีนะคะส่วน Blockbuster เนี่ยเขาใช้วิธีการต่อสู้แบบขยายลายค่ะขยายแสงให้มันกว้างขึ้นนอกจากธุรกิจหลักที่ทำอยู่ดั้งเดิมก็เพิ่มอย่างเช่นว่าให้เช่าวิดีโอเกมอะไรแบบนี้ด้วยและในปี 2007 นะคะ Netflix ก็ได้เปิดให้บริการที่ทำให้ Netflix เนี่ยชนะเลิศในวงการแล้วก็แบบยิ่งใหญ่มาได้จนถึงทุกวันนี้คือเซอร์วิสที่เรียกว่า Video on Demand ก็คือการให้สตรีมหนังแบบเต็มเรื่องบนอินเทอร์เน็ตซึ่งตอนนั้น Netflix เขาไปได้แรงบันดาลใจมาจาก YouTube ค่ะแต่ YouTube ตอนนั้นก็คือไม่ได้มีแบบสตรีมหนังแบบเต็มเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นการที่ Netflix เป็นเจ้าแรกที่สตรีมหนังแบบเต็มเรื่องบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยถือว่าเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ในวงการหนังวงการทีวีของโลกเลยนะแล้วข่าวดีสำหรับ Netflix ก็คือเขาทำได้เป็นเจ้าแรกเนาะเขาเป็นสตรีมมิ่งเจ้าแรกและเจ้าเดียวในโลกวันนั้นมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะซื้อลิขสิทธิ์หนังได้ในราคาที่ไม่ได้แพงแล้วก็สามารถที่จะกวาด Market Cap ลูกค้าได้ก่อนใครด้วยส่วนสิ่งที่ Blockbuster ทำนะคะก็คือยังย่ำอยู่กับการให้บริการเช่า DVD อยู่เลยค่ะซึ่งแทนที่จะต้องให้คนมาที่สาขาก็โอเคมีการให้เช่า DVD ทางไปรษณีย์แต่สิ่งที่ Blockbuster พัฒนาคือยกเลิกค่าปรับคืนสายเราไม่ปรับแล้วคุณคืนสายเราไม่ปรับแล้วจะคืนช้าก็ได้ไม่มีปรับค่ะแต่สิ่งที่ Blockbuster ทำในการสร้างรายได้ขึ้นมาแทนค่าปรับคืนช้าคือซื้อไปเลยซื้อหนังไปเลยจ้าใครคืนช้าเกินกำหนดแทนที่จะต้องเสียค่าปรับกลายเป็นเสียค่าหนังทั้งแผ่นนั้นไปเลยแล้ว Blockbuster ก็จะบอกว่ายินดีด้วยนะครับหนังแผ่นนี้เป็นของคุณแล้วแม้ว่าลูกค้าจะไม่อยากได้ก็ตามหรือถ้าเกิดว่าใครเช่าเป็นวิดีโอเทปนะแล้วแบบไม่ได้กรอกลับBlockbuster มีค่าปรับลืมกรอด้วยนะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็เลยทำให้ลูกค้าของ Blockbuster เนี่ยทยอยหนีไป Netflix กันค่ะสิ่งนี้สอนให้รู้ว่าการที่เราจะสร้างโมเดลอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยต้องไม่ทำลายประสบการณ์การใช้บริการของลูกค้าด้วยนะและแล้วในที่สุดปี 2010 Blockbuster ก็ยื่นล้มละลายค่ะส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูเรื่องราวของ Blockbuster มากกว่านี้มีสารคดีเรื่อง Blockbuster นะคะและที่ตลกก็คือคุณสามารถหาดูสารคดีเรื่อง Blockbuster นี้ได้บน Netflix ค่ะเอาล่ะแต่ถึงแม้ว่า Netflix จะสามารถชนะ Blockbuster มาได้ในวันนั้นแต่ช่วงเวลาที่ Netflix ได้เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในโลกของการเป็นสตรีมมิ่งเนี่ยมันสั้นมากเพราะวันนี้
Netflix ถึงจะไม่มีคู่แข่งที่ชื่อว่า Blockbuster แล้วแต่ Netflix มีคู่แข่งที่ทำสตรีมมิ่งใหญ่ๆเลยทั่วโลกเรียกว่าตอนนี้คือสงครามสตรีมมิ่งอย่างแท้จริงค่ะ Netflix กลายเป็นเหยื่อของความสำเร็จของตัวเองเพราะว่า Netflix เนี่ยทำโมเดลสตรีมมิ่งออกมาได้ดีมากมันทำให้แบบทุกคนเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ต้องทำสตรีมมิ่งขึ้นมาแล้วเปล่ามันก็เลยทำให้พวกค่ายหนังใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็น Disney Hotstar HBO หรือว่าอย่าง Apple Amazon ไหนจะค่ายจีนอีก VTV VIU ไอฉียี่แกเวลาติดอยู่บนแดนเทพเซียนกำแพงเมืองจีนแล้วมันกลับมายากด้วยนะแต่ตอนนี้ทรายชอบ T-POP เด็กๆ T-POP งานดีเกี่ยวกับสตรีมมิ่งตรงไหนเนี่ยตัดออกแล้วพอค่ายต่างๆเขาเปิดสตรีมมิ่งเป็นของตัวเองแล้วสิ่งที่ Netflix เสียก็คือพวกค่ายพวกนั้นน่ะเขาก็ไม่ให้ลิขสิทธิ์กับ Netflix แล้วไงหรือถ้าเกิดว่า Netflix อ่ะอยากจะไปซื้อลิขสิทธิ์หนังของค่ายอื่นจริงๆเนี่ยมันก็จะต้องจ่ายแพงมากขึ้นค่ะมันก็เลยทำให้ Netflix อ่ะเสียรายการดีๆไปเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นพวกหนังจากค่าย Disney ค่าย Marvel ก็ไม่มีบน Netflix แล้วนะซึ่งมันทำให้ Netflix แย่จริงๆค่ะจนกระทั่งในปี 2022 Netflix ประกาศเป็นครั้งแรกเลยว่าพวกเขาสูญเสียสมาชิกจำนวนมากยอมรับเลยว่าจากนี้ไปเนี่ย Netflix จะเติบโตได้ยากขึ้นแล้วตอนนั้นน่ะหุ้น Netflix ก็คือล่วงยับเลยเหมือนกันทำให้มูลค่าบริษัทของ Netflix หายไปเลย 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเจ็บแหละหูยแล้วเขาทำยังไงอะคะคุณน้ามันถึงแบบอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้แถมแบบยังปังอยู่เลยอะมาเล่าต่อ Netflix เขาก็มีอาวุธไงคะสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Netflix อะอยู่รอดยืนยงคงกระพันมาได้จนถึงทุกวันนี้แบบที่ไม่ต้องไปแย่งชิงลิขสิทธิ์จากเจ้าอื่นคือแท้ Netflix Original ซึ่งคุณภาพปังจริงดีจริงมีอัตราความสำเร็จสูงมากจริงๆเรียกว่าใครเอาผลงานไปพิชทำ Netflix Original ได้นะสามารถที่จะมีเงินทุนมาสร้างรายการดีๆหนังดีๆของตัวเองได้เลยแบบเงินทุนแบบเป็น100 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ได้เพราะว่า Netflix อะทุ่มทุนในการสร้าง Netflix Original อยู่ที่ปีนึงนะ17,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเงินหนาขนาดนี้ทุนหนักขนาดนี้คุณภาพรายการไม่ดีให้มันรู้ไปแต่อะไรรู้ปะไอ้ Netflix Original ที่บอกว่าเป็นจุดแข็งของ Netflix เนี่ยมันดันเป็นจุดอ่อนด้วยอะดิมันแปลว่าอะไรรู้ปะถ้าจะใช้ทุนเยอะขนาดนั้นในการสร้างคอนเทนต์น่ะแปลว่าคุณต้องใช้ทุนเยอะในการสร้างคอนเทนต์ไงเงินเยอะมหาศาลมากนะจ๊ะ Netflix แน่ใจนะว่าจะมีทุนมากขนาดนั้นมาสร้าง Netflix Original ต่อไปได้เรื่อยๆในขณะที่คู่แข่งไม่ต้องใช้เงินสักบาทในการสร้างคอนเทนต์เลยก่อนอื่นต้องแยกให้ออกก่อนว่าคู่แข่งของ Netflix จริงๆแล้วเป็นใครถ้ามองว่าเป็นสตรีมมิ่งเจ้าอื่นเนี่ยก็อย่างดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเขาก็มีตัวการ์ตูนที่แบบคนรักมาตั้งนานแล้ว Marvel อะไรเงี้ยเขาก็มีตัวละครที่คนรักมาตั้งนานแล้วก็มีทุนแต่ Netflix มาใหม่ก็จะต้องสร้างใหม่ทุ่มทุนใหม่ใช่ป่ะแต่ถ้าบอกว่าคู่แข่งของ Netflix ถ้าไม่ใช่พวกเจ้าสตรีมมิ่งพวกนั้นล่ะถ้าเป็นแพลตฟอร์มอย่างเช่น YouTube TikTok 2 เจ้านี้ขโมยสกรีนไทม์หรือว่าเวลาหน้าจอจาก Netflix ไปได้มหาศาลนะคะและที่สำคัญ2 เจ้านี้ไม่ต้องเสียตังค่าทำคอนเทนต์เลยค่ะอย่าง YouTube โอเคมีส่วนแบ่งเงินค่าโฆษณาให้กับครีเอเตอร์บ้างแต่ TikTok no Reed เคยพูดเลยนะคะว่า TikTok เนี่ยคือภัยคุกคามที่รุนแรงของ Netflix เลยค่ะในขณะที่ YouTube เนี่ยอันนี้ก็น่าเจ็บใจเหมือนกันเพราะขนาดหนังเรื่อง Squid Game ที่ว่าแน่ของ Netflix เนี่ยนะคะ YouTube Mr. Beast ไปทำ Squid Game เวอร์ชัน Mr. Beast มียอดวิวเยอะกว่า Squid Game Original ใน Netflix อีกแถมอย่างที่บอกแหละ YouTube ไม่ได้เสียตังค์สักบาทให้ Mr. Beast ในการสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเลยด้วยและด้วยความที่ Netflix จำเป็นที่จะต้องสู้ด้วย Netflix Original ต้องใช้เงินทุนมหาศาลในการทำคอนเทนต์ Original ใช่ป่ะแต่ Market Share มันก็ต้องแบ่งให้กับเจ้าสตรีมมิ่งเจ้าอื่นด้วยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับ Netflix เลยก็คือต้องหาเงินเพิ่มหายังไงดีขึ้นค่าสมาชิกไงคะก็ตอนต้นปี 2025 จำได้ใช่ปะ Netflix ขึ้นค่าสมาชิกขึ้นแบบขึ้นเยอะมากด้วยคือแบบถ้าเกิดว่าใครจะสมัครเป็นสมาชิกแบบพรีเมียมนะขึ้นจากเดิมแบบเกือบ 300% เลยหรือถ้าเกิดใครบอกว่าอยากสมัครสมาชิกต่อแหละแต่ว่าไม่ได้อยากจ่ายเยอะขนาดนั้นเอาโฆษณาไปดูที่สำคัญคือห้ามแชร์ username กันแล้วนะแต่ก่อน Netflix แบบโปรโมทว่าความรักคือการแชร์ password การแชร์ username ใช่ป่ะตอนนี้ Netflix ก็คือแบบ no ห้ามแชร์ซื้อใครซื้อมันจ้าซึ่งเอาตอนแรกทุกคนรู้แบบนี้คนที่เป็นสมาชิก Netflix ไซด์ด้วยคนหนึ่งไซด์แบบ
บ่นเลยแบบหูยอะไรวะแพงขึ้นเยอะเลยแต่สุดท้ายยังไงก็ยังต้องเป็นสมาชิกกันอยู่ ใช่ปะซึ่งการขึ้นค่าสมาชิกของ Netflix ครั้งนั้นนะคะบอกเลยว่ากลายเป็นผลดีของ Netflix จริงๆค่ะเพราะว่าไตรมาสแรกปี 2025 นะคะ Netflix มียอด Subscriber ทั่วโลก 301 ล้าน 6 แสนคนทำรายได้ไปมากถึง 11,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐมีมูลค่าบริษัทมากกว่า 500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและแน่นอนว่าใดๆก็ตามต่อให้ขึ้นค่าสมาชิกมา Netflix ก็ยังเป็นเจ้าสตรีมมิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ดีคลิปนี้จัดให้แล้วนะยาวสะใจไหมอยู่ฟังกันมาจนจบหรือเปล่าเอาเป็นว่าได้อินสปิเรชันอะไรเนี่ยเขียนมาเล่ากันบ้างอย่าแซวแรงกลัวแล้ว